ภิกษุคือนักบวชเนี่ยนักบวชในศาสนานักบวชนี่มีหลายประเภทแต่ประเภทที่ดีนะที่มุ่งตรงต่อความพ้นทุกข์มีหลักอยู่มีหลักมีเกณฑ์มันอยู่เราเป็นพระต้องมีความสำเนียกตนเองถึงความเป็นพระอยู่เสมอต้องเข้าใจว่าพระเป็นอย่างไรไม่ใช่แต่งดงามภายนอกแต่หัวใจต้องเป็นพระไม่ใช่รักษาแต่ภายนอกแต่แท้จริงแล้วต้องรักษาจิตใจเป็นหลักภิกษุหมายถึงผู้สงบหากตามพระคัมภีร์ตามตำราก็แปลว่าผู้ขอแต่หากท่านเข้าใจว่าภิกษุคือผู้ขอท่านก็จะอ้อนวอนขอทุกสิ่งทุกอย่างแต่พระสำหรับผมคือผู้สงบผู้เห็นภัยไม่ใช่ผู้อ้อนวอนขอไม่ใช่ผู้ขอถึงความหมายที่ทุกคนที่หลายคนแปลมาคือผู้ขอแต่สำหรับผมไม่ได้เห็นว่าพระคือผู้ขอแต่คือผู้สงบและผู้เห็นภัยภิกษุเห็นโทษเห็นไหมผู้เห็นโทษเห็นค่าศึกเป็นผู้จำแนกได้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรดีอะไรชั่วเป็นผู้ไม่หวั่นไหวไม่หวั่นไหวกับภายนอกคือเรื่องราวต่างๆภายนอกและไม่หวั่นไหวกับอารมณ์ภายในใจตนเองผู้สงบระงับนี่คือความหมายของภิกษุผู้สงบสงบในที่นี้สงบจากอะไรคำว่าสงบนี่สงบจากอะไรสงบจากตัณหาในใจท่านจงจำไว้ว่าอารมณ์นั้นเป็นผลอันเกิดจากเหตุอารมณ์ต่างๆที่อยู่ในใจเราที่มันเกิดขึ้นในใจเราล้วนเป็นผลอันเกิดจากเหตุพวกเราใคร่ควรดูได้ว่าอารมณ์ต่างๆที่เกิดในใจเราเนี่ยไม่มีอารมณ์ใดเลยที่เกิดขึ้นมาที่ปราศจากเหตุไม่มีความสงบที่พวกท่านตามหาที่นักบวชนักภาวนาตามหาหากไม่มีเหตุก็ไม่มีทางเกิดขึ้นมาได้ความสงบไม่มีเหตุไม่มีทางเกิดขึ้นมาได้ความวุ่นวายก็เช่นกันความวุ่นวายก็เกิดจากเหตุเหมือนกัน
ให้รู้เลยว่าอารมณ์เป็นผลที่มีเหตุนะหากไม่มีเหตุอารมณ์ไม่เกิดนะราคะความใคร่กามความอยากความยินดีพอใจในสิ่งใดสิ่งหนึ่งล้วนเกิดจากตัณหาคือความปรารถนาในใจประหนึ่งรสชาติของอาหารรสชาติของอารมณ์เนี่ยคำว่าอารมณ์คำเดียวเนี่ยมันมาจากความยึดนะในสัญญาแรกมันเคยได้อารมณ์นั้นมาด้วยเหตุแรกตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ยยกตัวอย่างเช่นเด็กทารกหรือเด็กอะไรก็ตามเนี่ยเวลาเขาอยากได้สิ่งใดเขาจะร้องไห้เมื่อเขาได้สิ่งนั้นเขาจะเงียบเขาจะคุ้นชินคุ้นเคยและจะจดจำเด็กทารกเมื่อหิวย่อมร้องขึ้นมาเพราะเป็นการสื่อสารเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้เขาได้มาในสิ่งที่ตัวเองต้องการคืออาหารคือน้ำนมนะเมื่อมีน้ำนมเข้าปากจะหยุดร้องนะการร้องไห้นั้นจะเป็นการสื่อสารนะออกจากใจเขาในสิ่งที่เขาปรารถนาเห็นไหมทีนี้เกิดความคุ้นชินเวลาเขาหิวอีกเขาจะร้องอีกเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาทั้งที่ยังไม่มีภาษาพูดเลยนะแต่ภาษาใจมันทำงานตั้งแต่เป็นเด็กแหละนะเมื่อโตมาล่ะนะเมื่อโตมามายาก็มากขึ้นความชำนาญในการสื่อสารก็มากขึ้นจึงมีวิธีแสดงออกต่างๆที่จะได้มาซึ่งความปรารถนาในใจนะกิริยาภายนอกการกระทำภายนอกคำพูดต่างๆเป็นเพียงเครื่องมือของการสื่อสารของจิตใจนะทุกอย่างมันมีเหตุในการเกิดทั้งนั้นเนี่ยคือใจที่มันปรารถนาแล้วมันใช้นะการสื่อสารของภาษากายภาษาพูดเห็นไหมอารมณ์พวกนี้เหมือนกันนะเราเคยติดในรสชาติของอาหารแบบนี้นะเราก็จะจดจำว่าอาหารแบบนี้อร่อยพอเข้าใจว่ามันอร่อยก็จะแสวงหามันอีกนะโดยอาศัยลิ้นนะอาศัยลิ้นนี่แหละเป็นเครื่องลับแล้วเกิดความพอใจขึ้นนะกายเช่นกันจิตใจอาศัยกายเป็นเครื่องลับเพื่อเกิดความพอใจนะท่านได้ความรู้สึกแบบไหนจากกายนี้จากตาจากหูจากจมูกท่านก็จะแสวงหาความพอใจจากอายตนะเหล่านี้เคยดูเรื่องนี้แล้วพอใจก็จะดูเคยได้กลิ่นแบบนี้พอใจก็จะได้กลิ่นเคยได้รสชาติแบบนี้พอใจก็จะแสวงหานี่เป็นธรรมดาของมนุษย์เป็นอย่างนั้นแต่ความเป็นพระเราไม่ใช่อย่างนั้นความเป็นพระเรามาเรียนรู้สิ่งเหล่านี้เพื่อพ้นออกจากสิ่งเหล่านี้นะหนึ่งความอดทนต้องมีนะพระเราไม่สามารถไปอ้อนวอนขออาหาร
แบบนั้นแบบนี้เนี่ยเห็นไหมนี่เป็นหนึ่งในพระวินัยนะเพื่อฝึกตนนะอาหารนี้มีก็กินเท่าที่มีนะกินเท่าที่มีเลือกเท่าที่เห็นไม่ใช่มีเต็มหน้าอยู่แล้วก็ไปอ้อนวอนขอนะไปเป่าประกาศบอกนะบอกโยมบอกใครก็ตามบอกแม่ชีนะเอาลาบเอาก้อยนั่นไม่ใช่วิถีของพระไม่ควรทำอย่างนั้นนะเพราะอะไรเพราะว่ามันแสดงถึงความปรารถนาในใจท่านนะมีอะไรก็ฉันอันนั้นมีดีก็ฉันดีมีเลวก็ฉันเลวพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเป็นตัวอย่างยกตัวอย่างขององค์หลวงปู่ชาสุภัทโทในสมัยหนึ่งท่านธุดงค์ไปอยู่ในหมู่บ้านที่ไม่ค่อยรู้จักพระไปบิณฑบาตเนี่ยชาวบ้านเขาเข้าใจว่าพระนี่ท่านคงไม่ฉันเนื้อไม่ฉันอะไรหรอกชาวบ้านก็ได้ใส่แต่ข้าวเหนียวเนี่ยนะไม่ได้ใส่กับข้าวมาเลยเพราะเข้าใจว่าพระนี่ไม่ใช่คนนะท่านคงไม่ฉันเหมือนเราหรอกหลวงปู่ชาท่านไปบิณฑบาตเมื่อไหร่ก็ได้แต่ข้าวเปล่ากลับมานะหลายวันเลยจะทำยังไงเนาะนะถึงจะได้ฉันกับข้าวบ้างอย่างน้อยๆเป็นเกลือก็อย่างดีไม่ใช่มีแต่ข้าวเปล่าแต่จะให้ไปขอโยมบอกโยมก็ไม่ได้ท่านก็มีอุบายในความเฉลียวฉลาดของท่านที่ว่าหงายฝาบาตรขึ้นท่านก็หงายฝาบาตรขึ้นเอาน้ำในกาเนี่ยเทลงไปในฝาบาตรก็ปั้นข้าวเหนียวดีๆก็จิ้มน้ำเปล่านะกินโยมที่มาเห็นก็ถามว่าอ้าวทำไมท่านฉันอย่างนั้นก็มันมีอย่างนี้ก็เลยฉันอย่างนี้ท่านฉันกับข้าวได้ไหมฉันได้ถ้ามีเห็นไหมเนี่ยท่านไม่ได้ไปอ้อนวอนขอเลยนะแต่ท่านสร้างเหตุให้เกิดคำถามนั้นขึ้นมาเพื่อชี้ไปที่ว่าพระนะก็ฉันเหมือนมนุษย์ทั่วไปปกตินะไม่ได้ฉันแปลกประหลาดเพราะพระก็คือคนนั่นเป็นความเข้าใจของคนเห็นไหมไอ้พวกเราเนี่ยมีอะไรก็ต้องฉันอันนั้นไม่ใช่ว่าไปเรียกร้องนะไม่เลยหากโยมไม่เอ่ยปากถามว่าครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์ท่านอยากฉันอะไรไหมหากท่านอยากฉันอะไรแจ้งโยมมาได้อันนั้นสมควรแล้วที่ท่านจะบอกว่าท่านอยากฉันอะไรได้ไม่ผิดนะแต่ถ้าโยมไม่ถามนะไปเอ่ยปากบอกเขานะผมมองว่าน่ารังเกียจเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจคือไม่งดงามคำว่าน่ารังเกียจคือไม่งดงามเลยเป็นสิ่งที่ไม่งดงามเลยไม่สมควรที่จะถูกคำพูดนี้จะออกจากปากของพระนะเพราะเรามาเป็นผู้ฝึกตนนะความอดทนต้องมีความอดทนนี่เป็นบารมีนะหมู่คณะพระเราต้องเข้าใจว่าคำว่าบารมีที่เราเคยศึกษาเคยได้ยินมาเนี่ยบารมีเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องลึกลับไม่ใช่พลังงานลึกลับที่มองไม่เห็นนะเช่นไปขอบารมีครูบาอาจารย์ให้ท่านช่วยนะไปขอให้ท่านช่วยเรื่องนั้นเรื่องนี้นะเราเข้าใจว่าต้องเป็นพลังงานลึกลับไม่ใช่ท่านจงเข้าใจคำว่าบารมีเสียใหม่ซะบารมีหมายถึงนิสัยท่านฟังไว้ให้ดีนะครับบารมีหมายถึงนิสัยขันติบารมีมีความอดทนเป็นนิสัยวิริยะบารมีมีความเพียรพยายามภาคเพียรพยายามเป็นนิสัยนะศรัทธาบารมีเมตตาบารมีนะมีกี่บารมีล่ะทีนี้ท่านเข้าใจหรือยังคำว่าบารมีหมายถึงนิสัยทีนี้บารมีจะเกิดก็ต้องฝึกเอาเหมือนที่เรามาละสร้างเรียกว่าเรากำลังสร้างบารมีคือกำลังฝึกเนี่ยพวกเรามาสร้างบารมีเนี่ยคือเรามาฝึกนั่นแหละพูดให้มันเข้าใจง่ายๆคือกำลังมาฝึกเนี่ยฝึกความอดทนนะฝึกความเพียรพยายามนะฝึกปล่อยวางฝึกเห็นอกเห็นใจฝึกยินดีกับผู้ที่สมควรฝึกนะนี่เรียกว่าบารมีหากท่านเข้าใจว่าบารมีคือการฝึกฝนนะฝึกอดทนฝึกพยายามฝึกยินดีฝึกเมตตานะฝึกให้ฝึกเสียสละสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นบารมีเป็นบารมีคำว่าบารมีเต็มคือท่านไม่ต้องฝืนใจฝึกอีกต่อไปแล้วเป็นนิสัยของท่านเหล่านั้นแล้วท่านไม่ต้องพยายามอดทนอีกนะไม่ต้องพยายามเมตตาอีกไม่ต้องพยายามอะไรทั้งนั้นคือสิ้นเจตนาในการฝึกเรียกว่าบารมีเต็มคือเป็นนิสัยโดยธรรมชาติเนี่ยเรียกว่าบารมีทีนี้บารมีนี้มีไว้เพื่ออะไรบารมีนี้เป็นสิ่งที่เกื้อกูลต่อการปฏิบัติต่อการบรรลุธรรมหากบารมีเหล่านี้ไม่มีทางบรรลุธรรมได้ไม่มีทางเลยจะมากล่าวอ้างว่าท่านเข้าถึงธรรมหลักธรรมนั้นหลักธรรมนี้ไม่ได้ถ้าท่านไม่มีนิสัยเหล่านี้ต้องมีนิสัยอย่างใดอย่างหนึ่งคือบารมีอย่างใดอย่างหนึ่งต้องเต็มเห็นไหมนี่แหละเรียกว่านิสัยเนี่ยบารมีหากเข้าใจจุดนี้แล้วท่านจะรู้เลยว่าท่านต้องฝึกอะไรเนี่ยทุกการกระทำของความเป็นพระเราคือการฝึกทั้งหมดนะออกจากความขี้เกียจออกจากความเกียจค้านนะมีความอดทนพยายามฝืนตนเองทั้งที่ไม่มีใครบังคับเลยไม่มีหิวก็อดเอาง่วงก็อดเอาอยากยื่นปากไปบอกคนนั้นอยากยื่นปากไปว่าคนนี้ก็อดเอาอดทนอดนะพอรู้ว่าสิ่งที่สะท้อนกลับมาเป็นโทษมากกว่าเป็นประโยชน์อดทนเนี่ยพระเราต้องฝึกพวกนี้อยู่เสมอ
นะฝึกยินดีกับผู้อื่นนะไม่ได้ฝึกอิจฉาผู้อื่นต่อให้ความอิจฉาในใจมีก็เห็นก็ทำลายมันลงได้ก้าวข้ามความอิจฉาในใจตนเองได้แน่นอนอยู่แล้วว่ามนุษย์เราย่อมมีความอิจฉาอยู่ในใจอยู่แล้วแต่เรามาเพื่อทำลายมันไม่ใช่เหรอการจะทำลายความอิจฉาในใจก็ต้องยินดีต้องมีความยินดีกับผู้อื่นเห็นเขาได้ดีต้องยินดีกับเขาไม่ใช่ไปอิจฉาเขานะเห็นคนอื่นถูกยกย่องชมเชยนะต่อให้ในใจรู้สึกอิจฉาก็ต้องทำลายมันลงก็ต้องเปลี่ยนความคิดเห็นเปลี่ยนความเห็นตนเองให้ได้เปลี่ยนความคิดตนเองให้ได้ให้มันไปยินดีให้ได้นะไม่ใช่ไปอิจฉาเขานะต้องมีสติในการกำหนดรู้คุณธรรมภายในใจตนเองให้ได้กำหนดรู้กิเลสภายในใจตัวเองให้ได้นะสติคือตาในนะท่านจะไม่สามารถเอาตาเนื้อนี่มองใจท่านได้มีแต่สติเท่านั้นที่จะมองเห็นใจท่านผมจึงเรียกว่าสติคือตาในเรียกว่าตาทิพย์ก็ได้เรียกว่าทิพยจักขุก็ได้ผมเรียกว่าตาทิพย์สติเนี่ยเพราะเป็นการกำหนดรู้กิเลสภายในใจตนเองได้หากขาดสตินี่จะไม่เห็นกิเลสในใจตนเองนะพอมีสติขึ้นมากำหนดเห็นกิเลสในใจตนเองคุณธรรมจะเกิดศีลจะเกิดจะมีความละอายรู้ว่ากิเลสในใจนี้เป็นภัยเป็นโทษเห็นไหมพอรู้ว่ามันเป็นโทษก็จะทำลายมันได้นะนี่แหละเริ่มเป็นพระแล้วทีนี้นะเริ่มเป็นพระแล้วจะเริ่มเป็นพระก็ตรงนี้แหละก็ต้องเห็นโทษในใจตนเองนี่นะเรียกว่าเห็นค่าศึกเห็นค่าศึกนะอย่างภาษาที่เราได้ยินมาตลอดเลยว่าพระอริยะอริยะอริคือสิ่งที่เป็นภัยเนี่ยคู่อริอย่างเงี้ยไอ้นั่นต้องเป็นโทษกับเราแน่คู่คนนั้นน่ะนะคู่อริเราน่ะเห็นไหมภาษานะคู่อริคำว่าคู่อริคืออะไรอ่ะมันหมายถึงอะไรคนที่จะให้โทษเราได้นะไม่ถูกกันกับเราไม่ปลอดภัยอรินะเติมยะเข้าไปแปลว่ารู้แปลว่ายิ่งนะรู้เห็นนะเนี่ยอริยะจึงเป็นแปลว่าผู้เห็นภัยเนี่ยผู้มีสติเห็นว่าอะไรเป็นภัยในใจตนเองเนี่ยเรียกว่าเห็นกิเลสนั่นแหละเมื่อท่านเห็นกิเลสในใจท่านจะเริ่มเป็นพระสิ่งที่จะเห็นได้ก็คือสติท่านต้องมีสติเท่านั้นหากขาดสตินี่ท่านจะไม่เห็นภัยในใจเลยท่านจะไม่รู้ว่าอะไรควรไม่ควรนะถ้าขาดสติความเป็นพระก็ขาดด้วยถ้าขาดสติถ้ามีสติความเป็นพระก็มีนะสติจึงจำเป็นนะเหมือนตาเราเหมือนตาเลย
เนี่ยหากตาไม่มีมันก็มองไม่เห็นอะไรเนี่ยลองหลับตาเดินดูสิเนี่ยท่านจะมั่นใจไหมเนี่ยแต่ท่านตาดีท่านเดินไปท่านก็มั่นใจได้สติก็เหมือนกันเนี่ยสตินี่จะเป็นเหมือนตาในเนี่ยท่านจะรู้สิ่งที่เกิดขึ้นในใจเราเองได้เนี่ยอะไรเนี่ยมันเกิดขึ้นภายในนี้ความไม่พอใจท่านเห็นไหมเนี่ยความพอใจท่านเห็นไหมเห็นแล้วต้องรู้ว่าสิ่งนั้นเป็นคุณหรือเป็นโทษยกตัวอย่างเช่นออกไปบิณฑบาตท่านไปเห็นญาติโยมที่มาใส่บาตรนะมีความงามนะเขาแต่งตัวสวยงามนะยินดีพอใจมีหน้าตาสวยงามมีรูปพรรณสวยงามเกิดความพอใจขึ้นท่านต้องเห็นโทษต้องสำเนียกตัวเองเสมอว่าเราบวชมาเพื่อทำลายสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่พกเขาไปด้วยนะบิณฑบาตจนสุดสายแล้วก็ยังไม่ปล่อยเขาเลยอย่างเงี้ยไหมมันอยู่ที่สติถ้าสติท่านเห็นทันท่านก็จะวางได้เร็วนะตัวผมเองเมื่อก่อนผมไปบิณฑบาตด้วยความระมัดระวังมากนะเวลาเดินนี่ผมมองแค่ข้างหน้าผมไม่เกิน4-5 ก้าวหรอกหรือมองแค่ปลายเท้าตัวเองผมฝึกจนการเดินของผมนี่ผิดแบบไปเลยคือปกติมนุษย์เราต้องเดินหน้าตรงคอตรงหลังตรงนะเป็นบุคลิกที่ดีแต่พอผมไปบวชผมฝึกเดินก้มหน้าจนผมเสียบุคลิกเนี่ยคนจะเห็นเลยว่าผมนี่หลังค่อมไปเลยเวลาผมเดินนี่หลังผมจะค่อมไปเลยเหมือนคนหลังค่อมเพราะเราเดินก้มอยู่ตลอดเราฝึกอย่างนั้นนะฝึกจนเป็นนิสัยเดินก้มว่าเราจะก้าวขาลงตรงไหนเราก็ดูแค่ตรงนั้นจะไม่ดูไปมั่วเพราะอะไรเพราะระมัดระวังมากเนี่ยระหว่างที่ผมเดินบิณฑบาตไปผมก็จะเจริญอสุภะไปด้วยเนี่ยเจริญอสุภะยังไงมองเท้าคนที่มาใส่บาตรนั่นแหละเราจะไม่ได้เห็นใบหน้าค่าตาของญาติโยมเท่าไหร่หรอกจะเห็นแต่เท้าเขาเท้าคนแก่เป็นอย่างนี้เท้าคนเป็นเบาหวานเป็นอย่างนี้เท้านะก็พิจารณาอสุภะไปด้วยโอ้สักวันเราต้องเป็นอย่างนั้นไม่มีความสวยงามอย่างนั้นอย่างนี้พอบินไปบินมาไปเจอเท้าของผู้หญิงวัยรุ่นทั้งขาวทั้งเนียนโอ้โหอสุภะผมกระเจิงไปหมดไอ้ที่พิจารณาอสุภะมาไม่รู้หายไปไหนผมเกิดความรู้ชนิดหนึ่งว่าเอ๊ะทำไมน้ำหนักคำว่าน้ำหนักคือความงามมีน้ำหนักมากกว่าให้ความรู้สึกพอใจขึ้นนี่คือกระบวนการทำงานของมันเมื่อตามองเห็นปุ๊บเกิดความยินดีพอใจนะเพราะมันรู้ว่าลักษณะอย่างนี้แหละให้อารมณ์อย่างนี้ได้นะท่านเข้าใจจุดนี้ไหมครับผู้หญิงคนนี้ให้อารมณ์แบบนี้ได้คือกามที่เราเคยเสพสมผมไม่เคยมีอารมณ์กับเท้าที่เป็นเบาหวานผมไม่เคยมีอารมณ์กับเท้าของคนแก่แต่พอมาเห็นเท้าของผู้หญิงสวยเกิดความยินดีพอใจขึ้นนี่แหละคือการทำงานของจิต
ราะมันรู้ได้ว่าลักษณะอย่างนี้ให้อารมณ์อย่างนี้ให้รสชาติอย่างนี้ของมันได้มันให้รสชาติแบบนี้ได้ทีนี้ใจที่ข้างในเนี่ยมันจะดีดดิ้นเพื่อที่เอารสชาติแบบนั้นให้ได้ทีนี้เกิดความปรารถนาที่อยากเห็นหน้าอยากจะเห็นหน้าค่าตาอยากจะเห็นมากกว่านั้นไม่อยากเห็นเฉพาะเท้าแล้วนะอยากเห็นหน้ามากกว่านั้นว่าใบหน้าของเขานั้นงดงามหรือไม่นะมันก็ต่อสู้กันอยู่ตอนนั้นมันก็ฝืนใจต่อสู้อยู่ว่าต้องไม่ดูเพราะในใจมันก็รู้ว่าหากเราดูปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดความยินดีพอใจมากขึ้นแต่ผมก็อดเขาเรียกว่าทนไม่ไหวเพราะบารมีคือความอดทนผมยังไม่มากพอนะถึงกับต้องมองหน้าคนที่ใส่บาตรยิ่งแงนหน้าขึ้นมามองเห็นผู้หญิงที่กำลังใส่บาตรอยู่นั้นใบหน้านี่งดงามมากนะแต่ก็ยังสำเนียกตัวเองว่าเป็นพระอยู่เราเป็นนักบวชคือยังไม่ได้ปล่อยใจไปมากมายขนาดนั้นระหว่างที่ผมเดินไปยังไม่สุดสายบิณฑบาตเนี่ยผมหอบผู้หญิงคนนี้ไปด้วยตัวผมเนี่ยผมเก็บผู้หญิงคนนี้ไปในความทรงจำผมจนเกิดนะมีสติขึ้นมาว่าโอ้โหนี่เราหลงมาขนาดนี้เลยหรือนะสติเป็นเหมือนเบรกพอเห็นว่าตัวเองหลงมาขนาดนี้แล้วผมจึงกลับมาสู่ภาวนาคือฐานเนี่ยคือลมหายใจเหมือนเดิมพยายามสลัดมโนภาพนั้นทิ้งไปผมรู้แล้วว่าสิ่งนั้นเป็นภัยสำหรับผมจึงพยายามต่อสู้และทิ้งมันนะท่านเห็นอะไรไหมหนึ่งผมรู้ว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นภัยนะมันจะทำลายพรหมจรรย์ในใจผมไม่ได้มันจะทำลายความสงบในใจผมให้ได้มันจะทำลายความเป็นพระในใจผมให้ได้หากผมหลงเพลิดเพลินไปกับนะสิ่งที่ผมเห็นนั้นนะแต่ผมรู้ว่ามันเป็นภัยผมจึงพยายามฝืนทำลายมันลงคือไม่ปล่อยใจให้มันไหลไปคิดนึกถึงเรื่องเหล่านั้นอีกระมัดระวังตัวเองให้มากนี่คือการฝึกนะท่านเห็นทางเดินของอารมณ์ไหมหนึ่งจิตใจมันรู้ว่ามันย่อมหารสชาติได้จากสิ่งนั้นอาศัยสัญญานั่นแหละนะมันอาศัยมโนภาพนั่นแหละสร้างรสชาติขึ้นมานะหนึ่งจากตาเห็นภายนอกทำไมพระเราต้องอยู่ป่าอยู่เขาเพื่อสำรวมตาสำรวมหูสำรวมจมูกทำไมพระเราถึงอยู่คนเดียวสันโดษเพื่อสำรวมสิ่งเหล่านี้แหละนะท่านอย่าคิดว่าท่านไม่เห็นผู้หญิงแล้วท่านจะปลอดภัยนะต่อให้ท่านไม่เห็นมันก็อยู่ในมโนสำนึกอยู่ในมโนภาพอยู่ในความคิดท่านเห็นไหมมันอยู่ในหัวเรานี่ทำไมมันถึงสร้างภาพเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อมันจะแสวงหาอารมณ์ให้ได้ต่อให้ตาไม่เห็นมันจะอาศัยความคิดเนี่ยเพื่อปรุงขึ้นมาเป็นอารมณ์ให้ได้เมื่อท่านนึกถึงสตรีที่งดงามความกำหนัดย่อมเกิดความยินดีพอใจย่อมเกิดนะท่านลองสังเกตดิมโนภาพในหัวนี้
ท่านนึกถึงพระพุทธเจ้าท่านเกิดความปลื้มใจปิติใจท่านนึกถึงปีศาจนึกถึงผีนึกถึงอสุรกายท่านจะเกิดความกลัวเกิดความสะอิดสะเอียนขึ้นนะยกตัวอย่างง่ายๆท่านนึกถึงอสุภะกับสุภะคือความงามกับความไม่งามแค่นั้นเองนะอารมณ์ท่านก็จะเกิดไปตามสิ่งที่ท่านนึกเพราะมันอาศัยจินตภาพพวกนี้ปรุงแต่งเป็นอารมณ์นะสังเกตดีๆมันอาศัยความคิดนี่แหละปรุงแต่งเป็นอารมณ์เพื่อให้ได้อารมณ์ในสิ่งที่มันหมายนะไอ้จิตตัวเนี้ยจิตใจตัวเนี้ยที่ยังไม่รู้จักอะไรเนี่ยมันจะสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมานะท่านสังเกตความฝันก็ได้นะหากฝันในสิ่งที่ดีท่านจะเกิดความยินดีมีความสุขเห็นไหมความฝันนั้นเป็นมโนภาพนะมีใครฝันไม่เป็นภาพบ้างไหมไม่มีทางนะหากท่านฝันไม่มีภาพไม่มีเสียงไม่มีเรื่องราวเนื้อหาเรียกว่าไม่ฝันเรียกว่าไม่ฝันแต่ท่านจะฝันเป็นภาพท่านฝันเห็นหญิงสวยฝันว่าได้เสพกามนะมันก็จะมีรสชาติอยู่ในนั้นระหว่างที่สติขาดเนี่ยหรือไม่มีสติเนี่ยท่านฝันไม่ได้หมายความว่าท่านไม่ได้รับรสชาติคืออารมณ์รับมีใครกล้าเถียงผมไหมว่าไม่ได้รับท่านฝันดีท่านก็รับอารมณ์ดีนั่นแหละนะแต่พอท่านสติท่านกลับมาท่านตื่นกลับมาท่านถึงรู้สึกตัวขึ้นมานะความฝันนั้นถึงถูกปัดตกไปนี่เรียกว่าระมัดระวังตัวแต่หากท่านยินดีพอใจในความฝันนั้นนะเรียกว่าท่านหลงไม่ต่างจากท่านหลงความคิดของท่านความฝันก็คือความคิดตอนที่เราหลับมันเห็นไหมนะประเด็นสำคัญที่ผมพูดในวันนี้ก็คือว่าท่านจงเฝ้าดูเลยว่าจิตมันอาศัยมโนภาพต่างๆเพื่อปรุงเป็นอารมณ์มันอาศัยมโนภาพอาศัยสัญญานี่แหละนะเพื่อปรุงเป็นอารมณ์เพราะอาหารของจิตคืออารมณ์อาหารของจิตคืออารมณ์มันหิวอารมณ์นั้นมันจึงปรุงขึ้นมานะทีนี้เราต้องรู้ว่าเรามาต่อสู้กับอารมณ์เหล่านี้ไม่ใช่ปล่อยจิตให้ไหลไปกับอารมณ์นะเราจะพาจิตทวนออกจากอารมณ์เหล่านี้เราต้องเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นภัยมโนภาพเหล่านี้เป็นภัยเป็นโทษที่จะนำไปสู่อารมณ์ของจิตนะนักบวชนี่จะให้จิตนี้ได้เสพอารมณ์เพียงอย่างเดียวคือความสงบเท่านั้นอารมณ์อื่นนี่ไม่ใช่อารมณ์ไม่ใช่อาหารอันปลอดภัยของจิตมีแต่ความสงบเท่านั้นที่จะเป็นอาหารอันปลอดภัยของจิตเป็นอาหารที่ไม่มีพิษนักบวชเราจึงสำรวมระวังมากและทำความสงบให้เกิดขึ้นในจิตใจหากจิตใจไม่มีความสงบเป็นอารมณ์เป็นอาหารมันก็เหมือนกับร่างกายที่หิวโซมันจะกินไม่เลือกหากจิตท่านมีความสงบเป็นอาหารประหนึ่งร่างกายที่อิ่มต่อให้อาหารเลือดวางอยู่ต่อหน้าท่านก็จะเฉยได้ยกตัวอย่างเช่นท่านกินข้าวจนอิ่มแล้วท่านอิ่มแล้วอาหารที่มันเคยอร่อยมันก็จะเฉยนะนี่เปรียบเทียบให้ฟังจิตใจที่มีความสงบแล้วมีความสงบเป็นอาหารเป็นสมบัติอยู่มันจะไม่โหยหารสชาติอื่นพระจึงเป็นพระขึ้นมาได้หากพระไม่มีความสงบเป็นอาหารของจิต
ท่านจะวิ่งหาอารมณ์วิ่งหาอารมณ์อื่นหาจากไหนล่ะจากตาจากหูนะเป็นหลักใหญ่เลยจากตาเนี่ยนะเป็นหลักใหญ่จากหูนี่แหละเป็นหลักใหญ่นะหาได้จากไหนล่ะนะตรงไหนมันพอใจมันหาจากตรงนั้นตรงไหนที่มันพอใจมันหาจากตรงนั้นนะบางทีอยู่วัดเนี่ยโอ้รู้สึกเบื่อนะอยู่วัดนี่เบื่อหน่ายเหมือนติดคุกติดตารางจำเจนะความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้นนะพอได้ยินข่าวว่าอ้าวสิ้นเดือนนี้ไปเมืองโบราณจิกริ้วพอใจอยากไปนี่ผมยกตัวอย่างให้ฟังท่านจะเปรียบเทียบในใจท่านได้เลยนะทั้งที่นั่งรถโคตรเหนื่อยนั่งรถหลังขดหลังแข็งโคตรเหนื่อยนะไม่สนเท่าก็จะไป ไม่สนขอแค่ได้เปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนบรรยากาศเห็นไหม แค่ได้เปลี่ยนบรรยากาศแค่ได้รู้สึกว่าออกไปจากวัดนี้สักหน่อยหนึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าอยู่วัดหรืออยู่เมืองโบราณแต่มันแค่เป็นอารมณ์ในใจของเราเท่านั้นเองบางทีนั่งอยู่กุฏิมันเบื่อเนี่ยนั่งอยู่กุฏิมันเบื่อเนี่ยโอ้ไปหาเพื่อนดีกว่าก็ไปกุฏิเพื่อนเนี่ยแค่นี้ท่านก็จะเห็นธรรมะแล้วถ้าท่านมีสตินะความเบื่อเป็นอารมณ์นะแสดงว่าใจเราไม่มีอาหารนะนักภาวนานี่ต้องมีฉันทะหรือความพอใจความยินดีนะฉันทะพอใจในอะไรพอใจในความสงัดในความสงบในความสันโดษในการอยู่คนเดียวไม่อยู่ร่วมฝูงนะเราร่วมฝูงเฉพาะเวลากิจกรรมอย่างเช่นว่าอย่างเงี้ยเรามาร่วมฝูงเรียกว่ามาร่วมเป็นร่วมคณะกันฉันเสร็จปุ๊บก็แยกฝูงต้องมีความยินดีพอใจสันโดษอยู่คนเดียวนะฉันทะเนี่ยหมายถึงพอใจท่านต้องมีความพอใจในการฝึกปฏิบัติมีความพอใจในศีลที่ตัวเองรักษาไว้ดีแล้วมีความพอใจในการเจริญวิปัสสนานะฝึกกรรมฐานพระเราไม่ได้ว่างนะครับพระเราไม่เคยว่างเลยถ้าจะทำกิจการการงานอะไรอยู่ก็ตามนะแต่ข้างในไม่เคยว่างนะครับข้างในนี่เฝ้าดูใจตนเองอยู่เสมอฝึกฝนตัวเองอยู่เสมอนี่คือความเป็นพระเมื่อท่านรู้สึกว่าท่านไม่ว่างท่านฝึกตัวเองอยู่เสมอนะอบรมตัวเองอยู่เสมอผมเชื่อเลยว่าความเบื่อหน่ายในใจท่านจะไม่มีท่านจะไม่รู้สึกหวาเวนะท่านจะไม่รู้สึกอ้างว้างไม่รู้สึกโดดเดี่ยวนะเพราะท่านมีความยินดีในความสันโดษอยู่แล้วความโดดเดี่ยวการต้องการเพื่อนจึงไม่มีนะแต่ไม่ใช่ว่าไม่ได้คบเพื่อนนะคบเพื่อนเป็นปกตินะภายนอกเนี่ยก็ยังคบกันเป็นปกตินะฉันญาติมิตรพี่น้องกันเกื้อกูลกันเป็นปกติแต่ภายในนี่โดดเดี่ยวเส้นทางนี้นะเราต้องเดินคนเดียวหนทางนี้เราต้องไปคนเดียวไม่มีใครจูงมือเราไปได้นะกัลยาณมิตรที่แท้จริงคือสติคือธรรมคือคุณธรรมนะกัลยาณมิตรของเราคือศีลคือธรรมไม่ใช่คนภายนอกไม่ใช่ผม
ไม่ใช่เพื่อนอยู่ข้างๆไม่ใช่หลวงตานะไม่ใช่บุคคลนะแต่กัลยาณมิตรของจิตคือสติท่านจงมีสติเป็นกัลยาณมิตรจิตใจนี่ต้องมีสติกำกับอยู่ตลอดนะเอามากำกับจิตและอบรมจิตอยู่เสมออบรมจิตด้วยศีลด้วยธรรมนี่แหละคือพระคือนักบวชนะต้องรู้ว่าอะไรเป็นประโยชน์อะไรเป็นโทษนะท่านต้องรู้ว่าคำพูดการกระทำพฤติกรรมที่ออกจากเราเนี่ยย่อมส่งผลถึงคนรอบข้างเสมอต้องรับผิดชอบคำพูดพฤติกรรมและการกระทำเราผมขอถามหมู่คณะคำหนึ่งว่าระหว่างมิตรกับความถูกต้องสิ่งไหนต้องมาก่อนหากท่านเลือกความถูกต้องผมจะยกตัวอย่างให้ฟังหากท่านเลือกความถูกต้องนะกฎเกณฑ์กฎระเบียบท่านเห็นพระฉันมุมมามท่านเห็นพระห่อข้าวใส่ในบาตรท่านเห็นพระเลื่อนถาดนะที่ไม่เป็นระเบียบหรืออะไรก็ตามหรือตักอาหารเยอะก็ตามท่านรู้ว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ถูกกฎนะดูดีๆนะว่าไม่ถูกกฎหรือไม่ถูกใจไม่ถูกกฎหรือไม่ถูกใจไม่ท่านดูดีๆนะเอาละหากว่ามันผิดกฎยกตัวอย่างเช่นเห็นพระห่อข้าวใส่ในบาตรไม่ถูกกฎระเบียบเราครูบาทุยก็บอกว่าไม่อยากให้พระห่อข้าวนะกฎระเบียบคือไม่อยากให้พระห่อข้าวให้ฉันที่นี่จบก็จบไปท่านเห็นว่ามันไม่ถูกกฎนะทีนี้เราอยากให้มันถูกกฎจึงยื่นปากไปบอกเพื่อนว่าท่านไม่สมควรห่อข้าวขึ้นไปเพราะครูบาอาจารย์บอกห้ามห่อขึ้นไปอันเนี้ยสิ่งที่ได้มาคืออะไรรู้ไหมศัตรูทั้งที่ท่านบอกถูกต้องแล้วเพราะว่านี่เป็นกฎระเบียบที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกไว้แล้วก็บอกเพื่อนถูกต้องแล้วแต่สิ่งที่ท่านได้มาล่ะศัตรูคือท่านจะได้คนที่เกลียดท่านเพิ่มอีก1 คนนี่แสดงว่าเรานี้ยังไม่เฉลียวฉลาดในการสอนในการบอกสมควรหุบปากไว้ซะเพราะการบอกของท่านนั้นไม่ได้เกิดประโยชน์แถมเป็นโทษอีกต่างหาก1ตัวเราเองก็กังวลใจในสิ่งที่เราพูดออกไปคำพูดของเราที่พูดออกไปนั้นทั้งนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่กลับมาทิ่มแทงหัวใจเราสิ่งที่เราพูดออกไปนี่มันดีจริงหรือเปล่าวะทำไมเราถึงรู้สึกว่าในใจเรานี้ไม่ปลอดภัยและภายนอกก็คือเพื่อนนะที่เคยมีความรู้สึกดีๆต่อกันก็เปลี่ยนความรู้สึกใหม่เห็นไหมนี่เมื่อท่านเอาความถูกต้องนำเป็นอย่างนี้เมื่อเราเอาความถูกต้องนำแต่ถ้าเราเอาความเป็นมิตรนำล่ะความเป็นมิตรนำเป็นอย่างไร
เราไม่ได้กล่าวโทษบุคคลที่ทำผิดนั้นเนี่ยหนึ่งให้ความเป็นเพื่อนเสมอเพื่อนเนี่ยค่อยป้อนความถูกต้องให้ภายหลังค่อยๆสอนตัวผมเองกับครูบดลเนี่ยให้ความเป็นมิตรนำยกตัวอย่างผมแค่ต้องการเนี่ยจะให้ครูบดลกับผมเนี่ยฉันถูกการถูกเวลาไม่ฉันนอกการ พูดง่ายๆคือให้ฉันในการเท่านั้นตามที่พระควรฉันเนี่ยจะไม่ฉันอะไรก็ตามอำเภอใจอำเภอปากไม่ทำอย่างไรเนี่ยผมไม่ได้ห้ามครูบดลเลยไม่ห้ามเนี่ยฉันแล้วก็ฉันด้วยกันไม่ห้ามทีนี้เอาไงล่ะเอาเรามาเลิกฉันเนี่ยทำไงมาเรามาจับมือกันเช็คแฮนด์กันเลยว่าต่อไปนี้เราจะฉันในการตลอดชีวิตจนตายไม่ฉันนอกการครูบดลก็ยื่นมือมาจับเช็คแฮนด์เลยโอเคก็ถือนั้นเป็นสัจจะไปเลยเห็นไหมไม่เคยห้ามไม่เคยว่าทำอะไรทำด้วยกันนี่คือความเป็นมิตรนำทำเหมือนกันเนี่ยบางทีมันผิดเนี่ยเราก็รู้อยู่ว่าผิดธรรมชาติของคนย่อมผิดนะบางทีเขาก็ไม่รู้อินทรีย์ของคนไม่เหมือนกันจะทำยังไงล่ะเราจึงจะสอนเขาได้นะห่อข้าวไปด้วยกันเลยห่อให้ไปกินด้วยอย่าไปยากอะไรนะห่อไปฝากท่านด้วยเสร็จปุ๊บก็จูงมือกันมาเลยป่ะต่อไปนี้เราเลิกห่อกันดีกว่านะจับมือเห็นไหมเมื่อความเป็นมิตรมันเกิดขึ้นแล้วนะเรียกว่ากัลยาณมิตรภายนอกเกิดขึ้นแล้วทำอะไรทำด้วยกันเป็นอันเดียวกันนะเนี่ยมันมีวิธีมากมายที่ท่านจะไม่ได้ศัตรูนะมีวิธีมากมายนะที่จะทำให้ได้ในสิ่งที่มันดีนะบางทีเนี่ยการสอนคนไม่ได้สอนที่คำพูดนะการสอนกันไม่ได้สอนที่คำพูดบางอย่างพูดมันก็สอนกันไม่ได้นะครับคำพูดมันมีวิธีเราต้องรู้ว่าเราจะสอนเขาไปเพื่อสิ่งใดไม่ใช่เอาถูกใจเรานะเจตนาแท้ๆคือต้องการเปลี่ยนคนนั้นท่านฟังให้ดีนะครับเป้าหมายที่แท้จริงเจตนาแท้คือเราต้องการเปลี่ยนคนนั้นมันมีวิธีการเปลี่ยนไม่ใช่ไปเปลี่ยนไม่ใช่อยากเปลี่ยนเขาคือต้องยื่นปากไปบอกส่วนใหญ่ผมเห็นจะได้ศัตรูนะยกตัวอย่างครูบาไพศาลเนี่ยครูบาไพศาลเนี่ยรักต้นไม้มากหวงต้นไม้มากไม่อยากให้ใครเนี่ยไปตัดไม้ตัดทางต้นไม้นะขนาดหมู่เพื่อนเนี่ยแหวกทางเดินเฉยเนี่ยทางเดินนั้นน่าจะเท่าแค่แผ่นกระเบื้องแผ่นเดียวนี่แหละนะไปไปขีนป่ะไปซีนงาออกนะไปตัดกิ่งต้นไม้ออกนิดหน่อยพอได้เป็นทางเดินพอไม่เกาะเกี่ยวผ้าจีวรเวลาเดินนะครูบาไพศาลก็ไม่ได้นะเพราะว่าถ้ามันเดินงี้ไปปุ๊บสักหน่อยมันก็ขยายใยไปนู่นละทั้งที่คลองมันเล็กนิดเดียวก็ไปเอาอะไรไปขวางไว้นะ
เอาลวดไปขึงเอาเชือกไปขึงขวางไว้ไม่ให้เขาไปเดินให้เดินอ้อมไปนู่นนะสิ่งที่ได้มาคือกรด่า นะพระท่านก็เขียนกรมาเลยใส่ผ้าจีวรขาดเสียบไว้ลวดน้ำเขียนด่าครูบดลนี่พาผมไปดูนะผมถึงเห็นผมอ่านดู เห็นไหมว่าสิ่งที่ท่านได้มาคืออะไรศัตรูนะไม่อยากให้แม่ชีเขาไปตัดต้นไม้ปลูกถางต้นไม้นะอยากให้เขารู้ว่าตัดต้นไม้เนี่ยมันรู้สึกยังไงไปฟันกกกล้วยเขาทิ้งเบิดอยากให้เขารู้ความรู้สึกตัวเองว่าอย่างนั้นไม่ต้องบอกก็รู้การกระทำอย่างนั้นน่ะคือต้องการให้เขารู้ว่าเรารู้สึกยังไงแต่สิ่งที่ได้มาคืออะไรคนที่เกลียดเราท่านจะมาบอกว่ามันเกลียดเราเป็นปัญหาของมันไม่ใช่ปัญหาของกูไม่ได้นั่นคือท่านไม่รับผิดชอบในการกระทำของตนเองทำอย่างนั้นไม่ถูกนะอย่างผมพูดอย่างเงี้ยท่านจะเกลียดผมก็เป็นปัญหาของท่านอย่างเงี้ยไม่ได้ท่านเข้าใจไหมมันไม่ใช่เราต้องรับผิดชอบคำพูดและการกระทำของเราเสมอนะมันตัดไปแล้วเหตุอย่างใดถูกไหมเขาตัดไปแล้วต้องทำยังไงนะโอ้ก็ไปนั่งคุยกับเขาดีๆก็ได้เหรอไม่ชี้เอ้ยนะครูบาไม่อยากให้ตัดต้นไม้นี่แต่มันตัดไปแล้วนะงั้นเราปลูกคืนดีไหมเอาต้นไผ่เอาอะไรมาปลูกนะไม่ต้องปลูกกล้วยหรอกปลูกไม้ยืนต้นเนาะเงี้ยถ้าเขายังไม่ตัดก็ว่าไปอย่างอันนี้เขาตัดไป เห็นนี่ยังบ่ฮะมันต้องเฉลียวฉลาดถ้าบอกหลายรอบมันก็ต้องดูที่ว่าเขาบอกเขายังไงเราไม่ต้องเอาตัวเองไปปะทะเราต้องรู้ว่าคนเหล่านั้นฟังใครท่านเข้าใจคำนี้ไหมเราต้องรู้ว่าคนเหล่านั้นฟังใครนะโอเคแม่ชีเขาฟังแม่ชีเจิ้นเราก็ไปบอกแม่ชีเจิ้นแม่ชีเขาฟังแม่ชีจันเราบอกแม่ชีจันเรารู้ว่าเขาไม่ได้ฟังเราหรอกถึงบอกว่าอย่าเอาตัวเองไปปะทะแต่ท่านแค่ต้องการไม่ให้เขาตัดต้นไม้ไม่ใช่เหรอนั่นคือในใจความหลักคือเจตนาคือเป้าหมายหลักถูกไหมว่าเราต้องการไม่ให้เขาตัดต้นไม้ไม่จำเป็นต้องให้เราไปบอกนี่คือความไม่เข้าใจของคนนะอย่างผมนี่ไม่ไปยุ่งกับใครเลยนะผมยุ่งอยู่กับคนเดียวเพราะผมรู้ว่าคนเดียวที่ผมยุ่งด้วยแล้วเขาบอกทุกคนได้ท่านจะเห็นได้ว่าผมไม่ไปยุ่งกับพวกท่านเลยเห็นไหมผมไม่ไปยุ่งกับหมู่คณะไม่ไปยุ่งกับใครทั้งนั้นทั้งที่หมู่คณะทำผิดผมก็ไม่เคยไปยุ่งนะแต่ท่านจะเห็นว่าจะมีอยู่คนหนึ่งที่ไปยุ่งกับท่านที่ไปบอกเห็นไหมผมก็รู้ว่าเราฟังใครเนี่ยเรียกว่าใช้คนยกตัวอย่างเช่นท่านจะสั่งของอยากได้ของชิ้นนี้นะอยากได้เหล็กอยากได้หลังคานะแล้วลองไปสั่งโยมเอดูสิท่านจะได้ไหมไม่ได้เห็นไหมว่าเราเนี่ยไม่สามารถบอกทุกคนได้แต่ถ้าบอกครูบดลล่ะ
บอกครูบดลคิดว่าได้ไหมได้เพราะครูบดลบอกโยมเอได้เห็นไหมนี่ผมยกตัวอย่างให้ฟังว่าเราแค่ต้องการหลังคาเราก็ต้องใช้คนให้ถูกไม่ใช่ว่าเราไปบอกเนี่ยไอ้ห้ามตัดต้นไม้นี่ก็เหมือนกันนะเพราะเรารู้ว่าเขาไม่ฟังเราแล้วก็ใช้คนอื่นใช้คนที่เขาฟังไปนี่เขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาจีนเป็นปรัชญาจีนเรียกว่ายืมมีดฆ่าคน คือใช้งานผู้อื่นเพื่อเป้าหมายของตนเองมันก็มีวิธีการอย่างนี้อันนี้มันใช้ได้หมดมันจะลดแรงเขาเรียกว่าลดแรงปะทะได้นะเราก็แค่ต้องการไม่ใช่ล่ะต้องการแค่ว่าให้เขารักษาป่านะเขาก็ไม่รู้นะแม่ชีเขาก็คิดว่าพวกต้นไม้พวกนี้มันเป็นต้นไม้ต้นเล็กๆนะเขาก็อยากที่จะไปปลูกกล้วยปลูกอะไรอย่างเงี้ยตามภาษาผู้หญิงเขานะผู้หญิงไม่เหมือนผู้ชายนะจะให้ผู้หญิงมาปลูกต้นไม้ใหญ่เนี่ยก็ไม่เอาเขาต้องปลูกกล้วยปลูกขาปลูกหน่อไม้ปลูกอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมล่ะเห็นไหมนี่แหละเป้าหมายจริงๆเนี่ยสิ่งที่ผมพูดในวันนี้จริงๆคือหนึ่งอย่าสร้างศัตรูนะอะไรที่จะทำให้เราได้รับศัตรูมากที่สุดคือปากเรานี่แหละปากท่านจงมีสติสำรวมปากไว้ให้ดีนะอย่ายื่นปากเร็วเกินไปนะจะสอนคนต้องดูว่าคนนี้ต้องสอนแบบไหนถ้าคนที่พูดด้วยได้ท่านพูดไปเลยคนที่ท่านเห็นว่าเขาฟังท่านแล้วอย่างเงี้ยเขาเป็นมิตรกับท่านแล้วได้ศรัทธาแล้วท่านจะพูดกับคนนั้นได้เขาจะไม่ต่อต้านเหมือนเราเคยต่อต้านหลวงตาไหมหลวงตาพูดอะไรมาเราเคยต่อต้านไหมไม่เคยเพราะอะไรเพราะเราศรัทธาท่านลองหลวงพ่อปีนเสาพูดสิพูดคำเดียวกับหลวงตาเลยท่านจะฟังไหมไม่ฟัง ท่านเห็นไหมทั้งที่พูดคำเดียวกันคือความถูกต้องเหมือนกันผมถึงบอกว่ามิตรภาพต้องมาก่อนเมื่อเราได้มิตรภาพคือความศรัทธามาแล้วเราจะป้อนความถูกต้องให้กับเขาได้สอนเขาได้แต่เมื่อไหร่ท่านเอาความถูกต้องนำท่านจะได้มาซึ่งศัตรูนะพูดง่ายๆคือท่านจะได้คนที่เกลียดท่านเพิ่มอีกคนหนึ่งนี่แหละดูให้มันดีๆนะระหว่างถูกต้องกับถูกใจเราเนี่ยดูสำรวจตรงนี้ก่อนนะอันดับแรกนะอยู่ด้วยกันนั่งใกล้กันเนี่ยเลื่อนถาดมั่งตักอาหารมั่งห่ออาหารมั่งบิณฑบาตมั่งนะตาท่านไปเห็นปุ๊บมันสะเทือนถึงหัวใจนะตาไปเห็นเนี่ยสะเทือนถึงหัวใจในใจมันจะตัดสินได้ว่าถูกหรือผิดถ้ามันไม่ถูกใจปุ๊บท่านจะอยากแก้ไขสิ่งนั้นท่านจะอยากแก้ไขทีนี้ท่านจะหาวิธีแก้ไขหนึ่งหากพูดได้ท่านจะพูดหากอยู่ในอำนาจที่พูดได้นะสองท่านพูดไม่ได้ท่านจะไปบอกคนนั้นบอกคนนี้แทนเนี่ยมันเป็นโดยธรรมชาติอยู่แล้วเนี่ยอันดับแรกต้องสำรวจใจตนเองก่อนว่าสิ่งที่เราเห็นนั้นมันผิดใจเราไหมถ้ามันผิดใจเราจงทำลายไอ้ความถูกความผิดในใจตัวเองซะนะอย่างที่เราได้ยินอยู่ไม่ต้องไปเที่ยวไปแก้ใครแต่แก้ที่ใจตนเองเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคำเนี่ยที่ท่านได้ยินได้เห็นได้ฟังอยู่เนี่ยอย่าเที่ยวไปแก้ใครแก้ที่ใจตนเองนี่แหละความหมายผมเนี่ยท่านจงแก้ความถูกผิดความเห็นถูกเห็นผิดนั้นในใจเราก่อนซะทำลายมันลงก่อนนะแล้วท่านจะเข้าใจนะประหนึ่งผู้เป็นบิดามารดาที่เข้าใจบุตรว่าธรรมชาติของเด็กที่ยังไม่โต
ย่อมผิดพลาดเป็นธรรมดานะท่านจะสอนเขาบอกเขาด้วยความเมตตาไม่ใช่ด้วยความไม่พอใจนะประหนึ่งบิดามารดาผู้สอนบุตรนะไม่ได้สอนด้วยความไม่พอใจแต่สอนด้วยหลักธรรมจริงๆนั่นแหละมันถึงจะเป็นประโยชน์นี่ถึงจะได้ประโยชน์อย่างแท้จริงนะอันนี้ก็จะขอฝากหมู่คณะไว้วันนี้ก็สมควรแก่เวลาเอาพอ